ลับมาพบกับ Kids DIY ค่ะวันนี้มีเมนูแปลงโฉมคุกกี้แอนด์ครีมเดิมๆให้มีสีสันคัลเลอร์ฟูลสดใสมากๆมาฝากกันด้วยไปลงมือทำโอรีโอคัลเลอร์ครีมพร้อมๆกันเลยค่ะเราจะเริ่มที่นำบัตเตอร์ครีมที่ตีเอาไว้นะคะใส่ลงในถุงบีบค่ะแล้วก็นำมาบีบลงบนคุกกี้พอบีบครีมได้หนาจนเป็นที่พอใจแล้วนะคะก็นำคุกกี้อีกด้านหนึ่งมาประกบค่ะแค่นี้เราก็ได้คุกกี้แอนด์ครีมที่มีครีมหนาๆขึ้นแล้วทำไปเรื่อยๆหลายๆชิ้นค่ะหลังจากนี้เราก็จะนำไปตกแต่งกันใช้ช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลสีต่างๆติดไปรอบๆค่ะหรือใครจะใช้เป็นเกล็ดน้ำตาลสีต่างๆก็ได้นะคะในเรื่องของการตกแต่งนี้นะคะใครที่ชอบสีไหนหรือว่าอะไรสามารถเลือกมาตกแต่งได้เลยค่ะพอตกแต่งเสร็จแล้วนะคะก็นำมาวางจัดให้สวยงามค่ะแค่นี้โอรีโอของเราก็เปลี่ยนโฉมกลายเป็นโอรีโอสดใสแล้วสนุกกับไอเดียตกแต่งอาหารและขนมใกล้ตัวง่ายๆใน Kids DIY ค่ะกดติดตามช่อง Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปกันด้วยนะคะ